กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับกับผมนัทตัวแทนจาก ID Group Channel ครับในวันนี้นะครับหัวข้อของเราก็คือ Carbon Neutral นะครับและ Net Zero Emission นะครับหรือความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับและการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ครับว่าทั้ง2แบบนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับซึ่งที่มาของทั้ง2หัวข้อนี้นะครับต้องย้อนกลับไปที่การประชุม COP26 นะครับที่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ทำการแถลงนะครับว่าประเทศไทยแล้วนะครับในปี 2050 นั้นจะดำเนินถึงเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนได้นะครับและปี 2060 ก็คือจะบรรลุเป้าหมายคาร์บอนเป็นศูนย์นะครับหรือ Net Zero Emission นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นที่มานะครับว่าทั้งสองอย่างนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับวันนี้ผมก็จะมาอธิบายแบบสั้นๆให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมชอบก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับคาร์บอนนิวทรัลนะครับหรือความเป็นกลางทางคาร์บอนคือการปล่อยปริมาณก๊าซเรือนกระจกนะครับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศเทียบเท่ากับปริมาณการดูดซับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกลับคืนมาจากชั้นบรรยากาศนั่นเองนะครับซึ่งการบรรลุเป้าหมายการปล่อยความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยครับเป็นเป้าหมายระดับบุคคลองค์กรหรือระดับประเทศก็ได้ครับสามารถทำได้โดยการลดและชดเชย lower and offset การปล่อยคาร์บอนซึ่งมาตรการการลดการปล่อยคาร์บอนหรือก๊าซเรือนกระจกนะครับก็จะได้แก่การลดหรือละกิจกรรมบางอย่างที่ไม่จำเป็นนะครับขององค์กรลงครับการใช้เทคโนโลยีการผลิตและการจัดการของเสียที่สะอาดขึ้นหรือการใช้พลังงานสะอาดเช่นพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานลมก็ได้ครับและหากยังมีการปล่อยคาร์บอนอยู่นะครับก็สามารถชดเชยหรือที่เรียกว่า offset นี่แหละครับคาร์บอนที่ยังปล่อยอยู่ผ่านกิจกรรมที่ไปลดคาร์บอนที่อื่นนะครับเช่นการปลูกป่าการลงทุนในพลังงานหมุนเวียนหรือการซื้อคาร์บอนเครดิตเป็นต้นครับส่วน Net Zero Emission นะครับหรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะครับคือการที่ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับมีความสมดุลเท่ากับก๊าซเรือนกระจกที่ถูกดูดซับออกจากชั้นบรรยากาศครับซึ่งในสภาวะสมดุลนี้ก็ไม่เพิ่มปริมาณก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศและหากทุกประเทศทุกมุมโลกนะครับสามารถบรรลุเป้าหมาย Net Zero Emission ได้ก็แปลว่าเราสามารถหยุดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกส่วนเกินที่ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์โลกร้อนได้เช่นเดียวกันครับการบรรลุเป้าหมาย Net Zero Emission นั้นโดยมากเป็นเป้าหมายระดับประเทศครับหลังจากความพยายามลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกผ่านมาตรการต่างๆที่สามารถทำได้แล้วก่อนกิจกรรมในบางอุตสาหกรรมก็อาจจะยังมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ดีครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายสุทธิเป็นศูนย์นะครับก็ให้ใช้มาตรการกำจัดก๊าซเรือนกระจกนะครับผ่านกิจกรรมที่สามารถดูดซับก๊าซเรือนกระจกออกจากชั้นบรรยากาศได้ในระยะยาวครับเช่นการปลูกป่าการปลูกพืชคลุมดินเพิ่มเติมในพื้นที่เกษตรเพื่อเพิ่มความตึงคาร์บอนในชั้นดินหรือใช้เทคโนโลยีในการดูดคาร์บอนที่ดักจับหรือกักเก็บโดยตรงครับในประเทศไทยปัจจุบันก็มีโครงการ Thailand Carbon Neutral Network นะครับหรือ TCNN ครับโดยร่วมมือกับ Climate Neutral Now นะครับภายใต้ UNFCCC ครับเพื่อดำเนินตามเป้าหมายข้อตกลงนะครับ Paris Agreement ว่าด้วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์วัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้เอกชนมีส่วนร่วมในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับซึ่งปัจจุบันมีเข้าร่วมมากกว่า 170 องค์กรแล้วครับผมสรุปให้ท่านผู้ชมเข้าใจได้ง่ายๆนะครับว่าคาร์บอนนิวทรัลหรือความเป็นกลางทางคาร์บอนนั้นก็คือยังคงมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่นะครับแต่เราทำการชดเชยด้วยการซื้อคาร์บอนเครดิตจากองค์กรที่ได้ทำการกักเก็บคาร์บอนเครดิตไว้นะครับส่วน Net Zero Emission นะครับหรือการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์นั้นก็คือเราจะทำการกักเก็บคาร์บอนไว้เลยนะครับไม่มีการปล่อยขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศเลยหรือพัฒนาเทคโนโลยีนะครับ Green Technology ที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนี่แหละครับเป็นศูนย์นั่นเองครับผมสำหรับในหัวข้อถัดไปนะครับเราก็จะไปดูกันในหัวข้อของคาร์บอนแคปเจอร์นะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็อีกครั้งครับถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับให้กับพวกเราชาว ID Group นะครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ